วิชาแขนกลอุตสาหกรรมบทที่ 8 การกำหนดเส้นทางการเคลื่อนไหวของแขนกลการเคลื่อนไหวของแขนหุ่นยนต์เกิดได้ทุกแกนความเร็วความแรงขนาดและประเภทชิ้นงานก่อให้เกิดอันตรายได้เราจะศึกษาถึง ISO/TS 15066/2016 สำหรับเรื่องที่กำหนดเงื่อนไขที่ทำให้แขนกลหุ่นยนต์ปลอดภัยตอนทำงานร่วมกับมนุษย์การกำหนดเส้นทางการเคลื่อนไหวของแขนกลจะถูกกำหนดด้วยการกำหนดพิกัดที่ปลายแขนในแนว x y z และองศาการเคลื่อนที่ในกรณีเป็นแขนกล6แกนโดยเมื่อแขนกลรับค่าพิกัด x y z แล้วโปรแกรมของแขนกลจะทำการแปลพิกัดเป็นค่าตัวแปรการเคลื่อนที่ไปควบคุมมอเตอร์แต่ละส่วนเพื่อเคลื่อนที่ไปในพิกัดที่ต้องการโดยใช้ทฤษฎีการคำนวณแบบ inverse and forward kinematic มาตรฐาน ISO/TS 15066/2016 เป็นมาตรฐานสากลทั้งหมดความต้องการของระบบหุ่นยนต์อุตสาหกรรมประเภทต้องร่วมมือทำงานกับมนุษย์มาตรฐานนี้เสริมข้อกำหนดของมาตรฐานของ Collaborative Robot ISO/2021-1 และ ISO/2018-2 มาตรฐาน ISO/TS 15066/2016 จะใช้กับหุ่นยนต์อุตสาหกรรมตามข้อกำหนดใน ISO 10215-1 และ ISO 10218-2 แต่หลักการความปลอดภัยสามารถนำไปประยุกต์กับหุ่นยนต์ในการทำได้ในค่ามาตรฐานนี้เราจะต้องเข้าใจว่า Shell เหมาะกับมาตรฐานที่ต้องทำตามหรือ Mandatory Should หมายถึงการกำหนดที่การกระทำตามเนื่องจากเป็นหลักปฏิบัติที่ดี Many หมายถึงข้อกำหนดที่ทำได้ Can หมายถึงข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงและสิ่งที่เป็นไปได้อธิบายคำศัพท์ Robot หมายถึงแขนกลหุ่นยนต์และส่วนควบคุมแต่ไม่รวมอุปกรณ์ End Effector Robot System หมายถึงตัวหุ่นยนต์ End Effector และ Workpiece Maximum Space หมายถึงบริเวณนี้ระบบหุ่นยนต์สามารถเคลื่อนไหวได้ Restricted Space หมายถึงส่วนหนึ่งหา Maximum Space ถูกบังคับโดยอุปกรณ์จำกัดการขอบเขตไม่ให้เคลื่อนไหวเกินขอบเขตนั้น Operating Space หมายถึงส่วนหนึ่งที่ถูกจำกัดที่ใช้ทำงานตามโปรแกรมของงานที่ดำเนินงาน Safeguarded Space หมายถึงบริเวณที่กำหนดโดย Perimeter Safeguarding เป็นจำนวนของขอบเขตการทำงาน Operator หมายถึงพนักงานทุกฝ่ายไม่จำกัดเฉพาะบุคลากรฝ่ายผลิตรวมทั้งส่วนบำรุงแก้ไขปัญหาฝ่ายติดตั้งและฝ่ายทำความสะอาดและอื่นๆคำศัพท์จาก RIS 06 และ ISO 10218หุ่นยนต์แบบ Collaborative ที่สามารถใช้ในงานที่ต้องทำงานด้วยกันนั้น Collaborative Operation Port 1 3 4 สำหรับหุ่นยนต์ที่ออกแบบให้ทำงานกับมนุษย์โดยตรงภายใต้บริเวณที่กำหนดหรือ Collaborative Workspace Collaborative Workspace คืออะไรสำหรับ Collaborative Workspace นั้น TS 15066 3.3 ได้นิยามไว้ดังนี้คือบริเวณภายในพื้นที่ทำงานหรือ Operating Space ซึ่งรวมหุ่นยนต์รวมทั้งชิ้นงานหรือ Workpiece และมนุษย์1คนสามารถทำงานพร้อมกันในช่วงการผลิตงานงานที่มนุษย์กับหุ่นยนต์ทำด้วยกันคือ Task นั่นคืองานที่ทำบริเวณที่ทำงานคือพื้นที่ที่ดำเนินการ Task นั้นทั้งมนุษย์และหุ่นยนต์ต้องอยู่ในบริเวณไม่ใช่หุ่นยนต์อยู่ผู้เดียวการประเมินตามเรื่องร่วมกันสำหรับงานที่ต้องมีการสัมผัสกันหรือ Contact ก่อนอื่นต้องประเมินความเสี่ยงแบบทั่วไปในอุตสาหกรรมนอกจากนั้นต้องประเมินตามเงื่อนไข TS 4.2 คือ 1. การสัมผัสหรือการปะทะระหว่างมนุษย์และส่วนร่วมของหุ่นยนต์แบบตั้งใจและแบบคาดคิด 2. ชนิดการสัมผัสควรต้องทราบว่าจำเป็นแบบชั่วครู่หรือเป็นแบบสัมผัสกันชั่วเวลาหนึ่งสำหรับแต่ละส่วนของหุ่นยนต์ 3. ความถี่และระบบการติดต่อ
3 วิธีเหล่านี้ที่ใช้น้อยวิธีเหล่านี้จะใช้ในสารสนเทศมีการแจ้งเตือนและระบบจิตสำนึกมีแสงไฟกระพริบมีแสงแจ้งเตือนมีป้ายและเครื่องหมายใช้การควบคุมจากกระบวนการบริหารมีการฝึกอบรมและมี SOP หรือ Standard Operative Proof มีการตรวจสอบดังต่อไปนี้คือ 1. การตรวจสอบโดยสายตา 2. การหมุนเวียนการทำงานรวมคนงาน 3. การเปลี่ยนกำหนดการทำงาน 4. การควบคุมพลังงานหรือ Hack 5. Hack Can 6. จำกัดพื้นที่และ 7. การบริหารจัดการการประเมินความเสี่ยงระบบหุ่นยนต์และงานที่ทำอาจเกิดอันตรายต่อคนดังนั้นแล้วจึงจำเป็นต้องควบคุมช่องห่างระหว่างคนและระบบหุ่นยนต์และชิ้นงานเพื่อลดความเสี่ยงต้องพิจารณางานที่ไม่เกี่ยวกับการผลิตที่ทำให้เกิดปัญหาต่อตัวงานน้อยที่สุดมีกระบวนการที่ทำทีละส่วนแบบเป็นระบบที่สามารถใช้เพื่อพิจารณาดูว่าวิธีการลดความเสี่ยงที่นำมาใช้สามารถลดความเสี่ยงได้จริงหลีกเลี่ยงวิธีการที่ใช้วิธีเดียวมาแก้ไขปัญหาทุกเรื่องการปฏิบัติการร่วมกับการทำงานเทคนิคนี้จะมี 4 เทคนิคสำหรับงานที่ต้องร่วมกันทำงานในการที่หุ่นยนต์ทำงานอย่างอัตโนมัติหรือ Automatic Mode การทำงานร่วมกันสามารถใช้เทคนิคอย่างน้อย1เทคนิคหรือมากกว่าต่อไปนี้ 1. หยุดเพื่อความปลอดภัยที่กำหนด 2. การเลี้ยงด้วยมือ 3. คอยดูความเร่งและการแยกตัว 4. จำกัดการใช้กำลังและแรง Safety Related Monitor Stop อนุญาตให้โอเปอเรเตอร์มีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับหุ่นยนต์ 1. หยุดเพื่อความปลอดภัยอย่างเต็มที่ก่อนที่โอเปอเรเตอร์จะเข้าประจำที่ 2. พลังขับเคลื่อนยังออนอยู่ 3. การเคลื่อนไหวเมื่อโอเปอเรเตอร์ออกจากบริเวณงาน 4. ให้การป้องกันเข้าเงื่อนไขหยุดถูกละเมิดการนำไปใช้ข้อที่ 1 การนำชิ้นงานและนำชิ้นงานออกจาก End Effector 2. การตรวจสอบการทำงานที่ดำเนินงานอยู่ 3. เมื่อมีชิ้นใดชิ้นหนึ่งเคลื่อนไหวในพื้นที่ทำงานร่วมกัน 4. ใช้กับเทคนิคร่วมมือการทำงานอื่นๆ Hand Guiding โอเปอเรเตอร์ใช้เครื่องมือที่ควบคุมด้วยมือในการทำงานในการสั่งคำสั่งให้เคลื่อนไหวก่อนที่โอเปอเรเตอร์จะเข้าสู่พื้นที่ร่วมการทำงานหุ่นยนต์ได้หยุดโดยเงื่อนไข Safety Noted Monitor Stop พลังขับเคลื่อนยังออนอยู่ 2. โอเปอเรเตอร์ใช้การเคลื่อนไหวเริ่มให้คำสั่งทำงาน 3. งานแบบไม่ต้องร่วมกันทำก็จะเริ่มต้นทันทีเมื่อโอเปอเรเตอร์ออกจากพื้นที่ร่วมกันทำงานการนำไปใช้งาน 1. ระบบช่วยยกของโดยหุ่นยนต์ 2. งานที่แตกต่างกันมากๆ 3. การผลิตจำนวนมาก Speed to Separation Monitoring ระยะห่างระหว่างคนและหุ่นยนต์จะเป็นไปตามที่กำหนดตลอดเวลาการทำงานต้องใช้อุปกรณ์การป้องกันตัวความเร่งอาจต่ำลงเพื่อให้มีความปลอดภัยสูงเพื่อให้มีระบบห่างที่ปลอดภัยถ้าระยะห่างที่ป้องกันโอเปอเรเตอร์ไม่ได้เป็นไปตามกำหนดการหยุดเพื่อการป้องกันอันตรายจะเกิดขึ้นเพื่อให้ได้ระดับความปลอดภัยสูงสุดการนำไปใช้งาน 1. งานที่ต้องพร้อมกันงานที่ต้องทำพร้อมกัน 2. โอเปอเรเตอร์ต้องทำงานกับหุ่นยนต์โดยตรง Power and Force Limiting การสัมพันธ์ระหว่างหุ่นยนต์กับชิ้นงานกับโอเปอเรเตอร์อาจเกิดขึ้นเป็นแบบตั้งใจและไม่ตั้งใจหุ่นยนต์จะต้องถูกออกแบบมาให้มีที่จำกัดด้านกำลังและความแรงที่กระทบจะต้องมีการจำกัดที่ต่างหุ่นยนต์ที่ End Effector และชิ้นงานระบบหุ่นยนต์จะตอบระบบหุ่นยนต์จะตอบสนองเมื่อมีการสัมผัสอาจจะเป็นการกดแบบควอซี่สแตติกหรือเป็นครั้งครบแบบไดนามิกการนำไปใช้ความเล็กที่แตกต่างกันมากๆและจะต้องมีโอเปอเรเตอร์อยู่ด้วยการลดความเสี่ยงจากการสัมผัสโดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อโอเปอเรเตอร์ให้ระบุว่าสภาพอะไรที่การสัมผัสจะเกิดขึ้นประเมินความเสี่ยงเมื่อเกิดการสัมผัสออกแบบระบบให้การสัมผัสเกิดขึ้นไม่ถี่หรือไม่เกิดเลยพิจารณาบริบทร่างกายโอเปอเรเตอร์การเริ่มต้นมาเหตุการณ์ที่จะสัมผัสโอกาสที่จะเกิดหรือความถี่ชนิดควอซี่สแตติกหรือทรานเซียนปริมาณแรงและความเร็วเป็นต้น
และการสัมผัสที่ผิวลำคอและลูกกระเดือกจะต้องป้องกันให้ได้